เพิ่งจะผ่านพ้นกันไปไม่นานนะครับกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกับเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมอีกครั้งทรัมป์เคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้วในปี 2017 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความคิดสุดโต่งไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องการสร้างกำแพงกีดกันผู้อพยพหรือว่าวิจารณ์ในเรื่องการทำแท้งแล้วก็ทะเลาะกับจีนเราจะพามาสำรวจนโยบายและจุดยืนของทรัมป์เมื่อตอนที่เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเนี่ยว่ามันจะสุดโต่งหรืออีหยังวะแค่ไหนเรื่องนโยบายกีดกันผู้อพยพหนึ่งในนโยบายหลักๆที่สุดโต่งที่สุดของทรัมป์ก็ยังคงวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องผู้อพยพเป็นลำดับแรกๆในปี 2016 ที่ได้ผุดไอเดียหลักขึ้นมาคือการสร้างกำแพงระหว่างชายแดนสหรัฐและเม็กซิโกเพื่อป้องกันผู้อพยพและการขนยาเสพติดเข้าชายแดนผิดกฎหมายแล้วก็ยังจะหาเสียงว่าให้เม็กซิโกเนี่ยแหละครับเป็นคนจ่ายเงินสร้างกำแพงแต่จนแล้วจนรอดรัฐบาลสหรัฐก็ต้องเป็นคนจ่ายเองและประสบปัญหาวุ่นวายเรื่องงบประมาณถึงขั้นรัฐบาลกลางเนี่ยชัตดาวน์ไปถึง3 ครั้งในปี 2018 จนทรัมป์เองเนี่ยต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อเอางบประมาณไปสร้างกำแพงยาวกว่า700 กิโลจากชายแดนที่ยาวถึง 3,145 กิโลครับจบสมัยแรกจนบัดนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับอีกหนึ่งนโยบายของทรัมป์กับผู้อพยพคือนโยบาย Zero Tolerance หรือความอดทนเป็นศูนย์โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มการดำเนินคดีทางอาญากับผู้ที่ถูกจับได้ว่าเข้าประเทศสหรัฐอย่างผิดกฎหมายซึ่งผลของนโยบายนี้ทำให้ครอบครัวที่เดินทางมาพร้อมกันลูกจะถูกแยกจากพ่อแม่ที่ถูกดำเนินคดีอาญาโดยมีรายงานว่ามีเด็กเกือบ 3,000 คนถูกแยกออกจากพ่อแม่นักสิทธิมนุษยชนมองว่าเป็นมาตรฐานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและส่งผลอย่างมากกับภาพลักษณ์ของอเมริกาครับในสมัยที่2ก็มีแนวโน้มว่าจะตัดสิทธิเด็กของผู้อพยพที่เดินทางอย่างผิดกฎหมายเนี่ยมาให้ได้รับสัญชาติสหรัฐอีกด้วยครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งเนี่ยยังกีดกันพลเมืองจากประเทศมุสลิมอีกด้วยอีกหนึ่งผลงานที่สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องความสุดโต่งก็คือการออกคำสั่งห้ามไม่ให้ประชาชนจากประเทศมุสลิม7 ประเทศอิรักซีเรียลิเบียอิหร่านโซมาเลียซูดานและเยเมนเข้าสหรัฐเป็นเวลาอย่างน้อยที่สุด90 วันโดยถูกขึ้นรายชื่อเป็นกฎหมายการออกวีซ่าว่าเป็นประเทศที่ต้องพิจารณาซึ่งทรัมป์อ้างว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้ายต่างชาติเข้าสู่ประเทศการออกคำสั่งนี้เท่ากับว่าเป็นการห้ามประชาชนกว่า218 ล้านคนเข้าสหรัฐหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดการประท้วงกันครั้งใหญ่เลยสิครับจึงได้มีการแก้ไขบทบัญญัติบางประการและนำอิรักและซูดานออกจากลิสต์ของการแบนแต่ก็ได้เพิ่มประเทศอย่างเกาหลีเหนือและเวเนซุเอลาเข้ามาแทนแต่เกาหลีเหนือกับเวเนซุเอลานี่มันประเทศมุสลิมด้วยเหรอครับยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นในช่วงปี 2020 ฝ่ายบริหารของทรัมป์ยังได้ประกาศเพิ่มประเทศเนี่ยเป็น6 ประเทศอย่างเอริเทเรียคิร์กิสถานเมียนมาไนจีเรียซูดานแล้วก็แทนซาเนียทำให้มีประเทศที่ถูกแบนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประเทศมุสลิมทั้งหมด13 ประเทศต่อไปนโยบายเกี่ยวกับสงครามต่างประเทศทรัมป์มีนโยบายต่างประเทศแบบแยกตัวและต้องการให้สหรัฐเนี่ยถอนตัวจากความขัดแย้งในส่วนอื่นๆของโลกนะครับเพื่อลดบทบาทตำรวจโลกของสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันทรัมป์ก็ได้วางจุดยืนของเขาในฐานะผู้สนับสนุนอิสราเอลและได้ประณามกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่ออกมาประท้วงตามวิทยาเขตต่างๆของสถาบันศึกษาในสหรัฐไม่รู้พี่ทรัมป์เขาเป็นอะไรกับชาวมุสลิมนะครับโดยย้อนกลับไปเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งทรัมป์เคยสร้างความไม่พอใจให้กับชาวปาเลสไตน์โดยย้ายสถานทูตสหรัฐไปยังนครเยรูซาเล็มนอกจากนี้รัฐบาลของเขาก็ยังหยุดการเรียกการตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายซึ่งจริงๆมันขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศท่ามกลางความคุกรุ่นในตะวันออกกลางที่เอเชียทรัมป์ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เดินทางเข้าไปในแผ่นดินของประเทศเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการในระหว่างที่ยังอยู่ในตำแหน่งโดยที่เขาได้ข้ามไปยังเขต DMZ ที่เป็นพื้นที่ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้โดยได้รับการต้อนรับจากคิมจองอึนซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของปี 2019 ครับจริงๆถึงขนาดเคยตั้งฉายาให้ท่านผู้นำคิมว่ามนุษย์หัวจรวดด้วยนโยบายต่อต้านสินค้าจากจีนคู่แข่งคนสำคัญในฐานะผู้นำโลกก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศจีนใช่ไหมครับถึงแม้ทรัมป์เนี่ยจะดูไม่สนใจสงครามความขัดแย้งอะไรมากนักแต่มาตรการการโต้ตอบกับจีนเนี่ยดุเดือดเอาเรื่องในปี 2018 ทรัมป์เริ่มกำหนดอัตราภาษีและมาตรการกีดกันทางการค้ากับจีนรวมถึงมีการอ้างว่าจีนเนี่ยได้มีการพยายามขโมยทรัพย์สินทางปัญญาไปถึงการตั้งกำแพงภาษี
แบนและก็คว่ำบาตรบริษัทต่างๆนอกจากการแข่งขันกันขึ้นภาษีแล้วสหรัฐเองเนี่ยก็ยังส่งสินค้าบางประเภทไปยังจีนน้อยลงในขณะที่จีนเองก็ลงทุนในสหรัฐน้อยลงแล้วก็ยังมีการตั้งบัญชีดำทางการค้าของสหรัฐกับบริษัทสัญชาติจีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยหรือว่าบริษัทจีนอื่นๆเรียกว่ามันเป็นสงครามภาษีทางการค้าอะไรกันเต็มรูปแบบเลยครับและนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สินค้าจีนทะลักเข้ามาอยู่บ้านเราด้วยครับเนื่องด้วยติดกำแพงภาษีของทางสหรัฐและยุโรปโดยสมัยหน้าเนี่ยทรัมป์เองก็ยังเสนออีกว่าจะเรียกเก็บภาษีใหม่ในอัตรา 10-20% สำหรับสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศโดยสินค้าจากจีนเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่าจะเจออัตราภาษี 60% ไม่รู้แบบนี้พี่ไทยเราจะบริหารปัญหาสินค้าจีนเต็มตลาดกันยังไงนะครับ How dare you ต่อไปโลกร้อนไม่มีอยู่จริงจนตอนนี้ไม่มีใครสงสัยแล้วครับว่าโลกร้อนมีอยู่จริงไหมเพราะโลกรวนโลกเดือดได้เกิดขึ้นแล้วแต่ทรัมป์ไม่เชื่อครับทรัมป์ไม่เชื่อว่าโลกร้อนมีอยู่จริงและนำสหรัฐถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสข้อตกลงที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อกำหนดมาตรการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพราะข้อตกลงเนี่ยเขามองว่าไม่เป็นธรรมต่อสหรัฐและเป็นภาระทางเศรษฐกิจของประเทศครับหลังจากนั้นก็ยังยกเลิกกฎระเบียบบางด้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหลายร้อยฉบับนะครับสนับสนุนอุตสาหกรรมถ่านหินและยังอนุญาตให้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่อากาศได้มากขึ้นอะไรจะสวนทางมนุษย์โลกเขาได้ขนาดนั้นครับเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยTake over, Elon. Yes, take over. ถึงแม้ทรัมป์จะมีข้อคอรหามากมายกับความสุดโต่งของเขาแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับกับบุคลิกพูดจริงทำจริงของเขาเนี่ยมันไปจับใจคนอเมริกันถึงทำให้เขาสามารถกลับมาได้ในครั้งที่2ถึงแม้ว่าการกลับมาของเขาเนี่ยจะดูน่ากังวลในภาพรวมของโลกก็ตามและยังมีเรื่องคดีอาญาที่ยังรอการตัดสินอีกตั้ง4คดีครับไม่ว่าจะเป็นคดีจลาจลรัฐสภาเมื่อ6 มกราคมและบรรดาคดีที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสำคัญต่างๆแต่ก็เป็นไปได้ครับที่คดีเหล่านี้จะถูกลากยาวออกไปหรือถูกยกฟ้องไปเลยจนกว่าเขาจะลงตำแหน่งในอีก4 ปีข้างหน้า Political movement of all time. There's never been anything like this in this country, and maybe beyond. ต้องรอติดตามครับว่าใน4 ปีข้างหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะพาอเมริกาไปสู่ยุคทองและ Make อเมริกา Great Again ตามคำกล่าวของนายโดนัลด์ทรัมป์คนนี้คนดีคนเดิมหรือไม่คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเอเลี่ยนกันด้วยครับ